เธอเรามีคำถามถ้าเราจะรู้ได้ไงว่าคนนี้สนใจเราหรือไม่สนใจเราถ้าเขามองมาแล้วรู้ว่าเอ้ยคนนี้ใช่ว่าคนนี้มองว่าคนนี้สนใจเราแล้วก็จะแบบมองด้วยสายตาที่แบบยังไงอันนี้คือใครอันนี้สนใจหรือไม่สนใจสนใจ สนใจใครสนใจเรา เราสนใจเขา แล้วถ้าไม่สนใจมองยังไงไม่สนใจ ก็ไม่สนใจ ไม่สนใจมองไงไม่สนใจส ก็ มม ไม่ ติ ส หั น น ใจ มา ไง ไม่สนใจมองแค่ไหนแค่นี้เหรอแล้วถ้าสนใจอ่ะ อันนี้คือสนใจ สนใจ เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเรารู้ว่าเราชอบ เราก็ต้องมองแบบ เหรอ ใช่พอหันมาปุ๊บแล้วเขารู้เลยว่าเราชอบ เหรอเออ คนไม่เคยทำสายตาแบบนี้ใส่ใครนะนอกจากแมนอะ หรอไม่เชื่อ